หัวข้อที่3นี้นะครับก็จะมาพูดถึงทฤษฎีบทหลักมูลของแคลคูลัสนะครับชื่อภาษาอังกฤษคือ Fundamental Theorem of Calculus นะครับในทฤษฎีบทหลักมูลของแคลคูลัสเนี่ยนะครับก็จะมีอยู่ทั้งหมด2บทด้วยกันหน้าที่ของทฤษฎีบทหลักมูลนะครับก็คือจะพยายามแสดงความสัมพันธ์ระหว่างการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตกับไม่จำกัดเขตเข้าด้วยกันนะครับก่อนหน้านี้เราแนะนำเรื่องของการอินทิเกรตแบบไม่จำกัดเขตไปแล้วนะครับซึ่งคอนเซปต์ของการอินทิเกรตแบบไม่จำกัดเขตเนี่ยมันมาจากคอนเซปต์ของการดิฟนะครับมันคือปริยาผกผันของการดิฟนั่นเองนะฮะซึ่งถ้าสังเกตนะครับก็คือว่าเราไม่เคยพูดถึงเรื่องพื้นที่ใต้กราฟในหัวข้อตรงนี้เลยนะฮะแล้วก็เรื่องของการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตคอนเซปต์ของมันเกิดขึ้นมาจากการหาพื้นที่ใต้เส้นโค้งนะครับFundamental Theorem of Calculus เนี่ยนะครับมันจะเชื่อม2สิ่งนี้เข้าด้วยกันนะครับมันเชื่อมกันจนเหมือนจะกลายเป็นตัวเดียวกันไปเลยนะครับก็มาดู Fundamental Theorem of Calculus บทที่1ก่อนนะครับเขาบอกเอาไว้ว่าถ้าเกิดว่าฟังก์ชัน f เนี่ยเป็นฟังก์ชันที่ต่อเนื่องบนช่วงปิด a ปิด b นะครับและถ้าเกิดว่าเขานิยามฟังก์ชัน g โดยให้ gx เนี่ยก็คือการอินทิเกรตตั้งแต่ a จนถึง x ของฟังก์ชัน ft dt จะได้ว่าฟังก์ชัน g ที่นิยามออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับสามารถหาอนุพันธ์ได้และอนุพันธ์ของมันก็คือ fx นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า g prime x เนี่ยเท่ากับ fx ถ้าเราลองเขียนย้อนกลับไปนะฮะจากเรื่องของการอินทิเกรตแบบไม่จำกัดเขตนะครับเราจะได้ว่าไอ้เจ้าตัว gx ตัวตรงนี้นะครับเป็นปฏิกิริยานุพันธ์ของไอ้เจ้าตัว g prime ถูกไหมฮะดังนั้นไอ้เจ้าตัวตรงนี้นะครับก็คือเป็นปฏิกิริยานุพันธ์ของไอ้เจ้าตัวฟังก์ชัน f นั่นเองนะครับดังนั้นเราก็เลยสามารถเขียนตรงนี้ได้นะครับว่าการอินทิเกรตของ fx dx นะครับก็จะได้ออกมาเป็นปฏิกิริยานุพันธ์ตัวหนึ่งนะครับซึ่งก็คือเป็นอินทิเกรตของ a ถึง x ของ ft dt นะครับแล้วก็บวกด้วย c นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าจากสมการตัวนี้นะครับมันจะมีความเชื่อมโยงกันระหว่างการอินทิเกรตแบบไม่จำกัดเขตกับการอินทิเกรตแบบจำกัดเขตอยู่นะครับว่ามันต่างกันเพียงแค่ตัว c เท่านั้นเองนะครับทีนี้เรามาดูตัวอย่างกันครับเขาบอกว่าให้หาอนุพันธ์ของฟังก์ชันต่อไปนี้นะครับก็ใช้ทฤษฎีบทหลักมูลบทที่1นะครับถ้าเราต้องการหา f prime นะครับ f prime x ทฤษฎีบทหลักมูลบอกว่าถ้าเรานิยามไอ้เจ้าตัว gx เป็นอินทิเกรต a ถึง x ของ ft dt นะครับ g prime ของเราเนี่ยนะครับจะได้ออกมากลายเป็น fx เลยนะครับก็คือเหมือนกับว่าเราเอาตัวแปรตรงนี้หยอดเข้าไปในฟังก์ชัน f ได้เลยนะฮะในลักษณะเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเขาอยากหา f prime x แล้วก็เอาตัวแปรตรงนี้นะครับหยอดเข้าไปในฟังก์ชันตรงนี้ได้เลยนะครับดังนั้นผมก็เลยได้ว่า f prime x เนี่ยจะเท่ากับ square root ของ1บวกกับ x ยกกำลัง2นะครับถัดมานะครับในข้อ2เขาให้ gx เท่ากับอินทิเกรตของ sec t dt ตั้งแต่1จนถึง x ยกกำลัง4นะฮะแต่ข้อนี้เนี่ยนะครับตรงนี้มันดันไม่ใช่ x ธรรมดาแต่มันเป็น x ยกกำลัง4นะครับดังนั้นผมก็เลยพยายามที่จะจัดรูปนิดนึงนะครับให้มันเข้าฟอร์มสูตรให้ได้คือพยายามมองมันเป็นตัวแปร1ตัวนะครับดังนั้นผมก็เลยให้ u เนี่ยเท่ากับ x ยกกำลัง4นะครับแล้วผมก็สร้างฟังก์ชันขึ้นมาตัวใหม่1ตัวนะครับเป็นตัว g ใหญ่ u แล้วกัน g ใหญ่ u เนี่ยเท่ากับอินทิเกรต1ถึง u นะครับของ sec t dt เพราะฉะนั้นฟังก์ชัน g เล็กนะครับ gx ของผมเนี่ยก็จะเท่ากับฟังก์ชัน g ใหญ่ของ u x ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็น composite function นั่นเองนะฮะดังนั้นในการหาไอ้เจ้า g prime x เนี่ยเราก็ต้องใช้ดิฟลูกโซ่นะครับก็คือเราจะต้องดิฟ g ใหญ่ u 1 ทีแล้วก็ดิฟ u อีก1 ทีนะครับซึ่งดิฟ g ใหญ่ u นะครับก็อันนี้ตรงตามสูตรแล้วดิฟไอ้เจ้าตัวนี้ก็คือเอาฟังก์ชันเอาตัวแปรตรงนี้นะครับหยอดเข้าไปในฟังก์ชันอันนี้ได้เลยนะครับเราก็เลยได้กลายเป็น sec u นั่นเองนะครับแล้วก็คูณอยู่กับ u prime ซึ่ง u ของเราก็คือเท่ากับ x ยกกำลัง4ดังนั้นดิฟ x กำลัง4ได้กลายเป็น 4x ยกกำลัง3นะครับก็คูณอยู่กับ 4x ยกกำลัง3ทีนี้ก็ทำการแทนค่าลงไปให้หมดนะครับก็เป็น 4x ยกกำลัง3 sec ของ x ยกกำลัง4นะครับก็ได้อนุพันธ์ออกมาเรียบร้อย